เรื่องน้ำท่วมเนี่ยเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสสำหรับทุกคนเลยนะครับแต่ว่าการกู้บ้านของเราให้กลับมาน่าอยู่เหมือนเดิมก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันในคลิปนี้เราเลยจะมาสรุปคู่มือแบบเข้าใจง่ายๆที่จะเปลี่ยนงานหนักให้กลายเป็นขั้นตอนที่ทำตามได้เพื่อทวงบ้านที่แสนรักของเรากลับคืนมาอย่างปลอดภัยครับพอเห็นน้ำลดแล้วหลายคนก็คงจะรู้สึกโล่งใจกันใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจากคำแนะนำของหน่วยงานต่างๆความท้าทายที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มต้นเองครับนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เราต้องลงมือจัดการทุกอย่างให้ถูกวิธีและนี่ก็คือแผนทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับเราจะเริ่มจากเรื่องความปลอดภัยกันก่อนเลยแล้วไปต่อกันที่การทำความสะอาดและไล่ความชื้นการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็จะมีคำเตือนที่สำคัญมากๆที่ห้ามพลาดเด็ดขาดก่อนจะไปสรุปกันครับโอเคครับมาเริ่มกันที่ด่านแรกที่สำคัญที่สุดกันเลยนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปทำความสะอาดเนี่ยต้องแน่ใจก่อนว่าพื้นที่นั้นปลอดภัยจากอันตรายที่เราอาจจะมองไม่เห็นครับใช่เลยครับคำถามนี้สำคัญมากจริงๆพอก้าวแรกที่เราจะเหยียบกลับเข้าไปในบ้านเนี่ยมันคือช่วงที่เสี่ยงที่สุดเลยแล้วเราควรจะเช็คอะไรเป็นอันดับแรกกันล่ะคำตอบก็คือเรื่องไฟฟ้าครับเรื่องนี้กรมอนามัยเขาย้ำมาเลยนะอย่างแรกสุดเลยคือต้องไปปิดเบรกเกอร์หลักหรือคัทเอาท์หน้าบ้านก่อนเลยครับห้ามลืมเด็ดขาดจากนั้นลองไปแอบดูที่มิเตอร์ไฟฟ้าครับถ้าเราปิดไฟในบ้านหมดแล้วแต่เข็มมันยังหมุนติ้วๆอยู่แล้วก็นั่นแหละครับสัญญาณไฟรั่วให้รีบโทรแจ้งการไฟฟ้าทันทีเลยนะครับแล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆดึงปลั๊กออกให้หมดก่อนแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะเวลาจะทำอะไรพวกนี้อย่าให้ตัวเปียกเด็ดขาดต้องใส่รองเท้าบูทยางถุงมือยางป้องกันไว้เสมอนอกจากเรื่องไฟฟ้าแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอันตรายที่มากับน้ำท่วมครับนั่นก็คือบรรดาแขกที่ไม่ได้รับเชิญพวกสัตว์มีพิษทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะหนีน้ำขึ้นมาหาที่แห้งๆหลบตามบ้านเรานี่แหละครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเข้าไปรื้อของหรือยกกระไหล่ให้หาไม้ยาวๆมาเคลียร์ๆดูก่อนนะครับโดยเฉพาะตามซอกหลืบกองผ้าหรือบนฝ้าเพดานต้องระวังเป็นพิเศษเลยโอเคพอเราเคลียร์พื้นที่จนแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วทีนี้ก็ได้เวลาลุยทำความสะอาดกันจริงๆจังๆสักทีครับซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การขัดถูคราบโคลนออกไปนะแต่มันคือการต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่นั่นก็คือความชื้นครับก่อนจะเริ่มล้างเนี่ยเรามาเตรียมการกันก่อนนิดนึงครับจะได้ทำงานง่ายขึ้นอย่างแรกเลยขนของทุกอย่างที่ยังพอใช้ได้ออกมานอกบ้านให้หมดก่อนเลยครับแล้วก็แยกกล่องให้ชัดเจนไปเลยอันไหนจะซ่อมอันไหนจะทิ้งอันไหนจะเก็บทีนี้มันจะมีของบางอย่างที่บอกเลยว่าตัดใจทิ้งไปเลยจะดีกว่าครับพวกที่นอนฟูกโซฟาผ้าหรือเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้อัดไม้ปาร์ติเกิลบอร์ดนะครับเพราะของพวกนี้มันอมน้ำได้ดีมากเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีเลยซ่อมไปก็มีคุ้มครับประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยครับคือคำว่าแห้งของเรากับแห้งสนิทจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะการที่เราแค่เช็ดถูจนพื้นผิวข้างนอกมันดูแห้งแล้วเนี่ยมันยังไม่พอครับเพราะว่าความชื้นมันยังซ่อนตัวอยู่ข้างในผนังในพื้นปูนแล้วไอ้ความชื้นนี่แหละครับคืออาหารชั้นเลิศของเชื้อราเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำจริงๆคือการไล่ความชื้นครับคือต้องเปิดประตูหน้าต่างทุกบานเลยนะให้อากาศมันถ่ายเทสะดวกใช้พัดลมช่วยเป่าไล่ความชื้นออกมาให้หมดทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันหน่อยว่าจะทำให้ส่วนต่างๆของบ้านแห้งสนิทได้ยังไงสำหรับผนังปูนหรือผนังไม้เนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับปล่อยให้มันแห้งเองตามธรรมชาติจนแน่ใจว่าแห้งสนิทจริงๆค่อยไปทาสีทับไม่งั้นสีบวมสีลอกแน่นอนส่วนถ้าเป็นผนังยิปซัมบอร์ดที่โดนน้ำท่วมจนชุ่มอันนี้ต้องรื้อทิ้งสถานเดียวเลยครับซ่อมไม่ได้แล้วก็อย่าลืมเช็คบนฝ้าเพดานด้วยนะครับว่ามีน้ำขังอยู่หรือเปล่าเพราะมันอันตรายกับระบบไฟมากๆหัวใจสำคัญที่สุดก็คือการระบายอากาศครับเปิดบ้านให้อากาศถ่ายเทได้มากที่สุดและนานที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญมากสำหรับคนที่มีเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับคือห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามเอาไปตากแดดแรงๆโดยตรงเพราะคิดว่าจะแห้งเร็วการทำแบบนั้นน่ะจะทำให้ไม้หดตัวเร็วเกินไปจนแตกแล้วก็บิดงอเสียของเลยนะครับวิธีที่ถูกต้องคือค่อยๆผึ่งลมให้แห้งในที่ร่มที่อากาศถ่ายเทสะดวกครับช้าแต่ชัวร์กว่าเยอะเอาละครับหลังจากที่เราทำความสะอาดและไล่ความชื้นจนบ้านแห้งดีแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายของการทำความสะอาดนั่นก็คือการฆ่าเชื้อโรคและเชื้อราครับเพราะถึงแม้เราจะมองไม่เห็นแต่พวกสปอร์ของเชื้อราเนี่ยมันลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมดเลยรอแค่เจอความชื้นเมื่อไหร่ก็พร้อมจะเติบโตทันทีนี่คือวิธีจัดการกับเชื้อราที่ขึ้นเป็นดวงๆให้เห็นแล้วนะครับเป็นวิธีจากกรมอนามัยเลยมี3สเต็ปง่ายๆครับขั้นแรกเช็ดออกก่อนใช้กระดาษทิชชู่หนาๆชุบน้ำหมาดๆนะครับแล้วค่อยๆเช็ดไปในทางเดียวอย่าถูไปถูมาเด็ดขาดเพราะสปอร์มันจะฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านเช็ดเสร็จปุ๊บให้เอาทิชชู่ใส่ถุงมัดปากให้แน่นแล้วทิ้งทันทีขั้นที่2ล้างซ้ำครับ
เอาสบู่หรือน้ำยาล้างจานมาล้างตรงนั้นอีกรอบหนึ่งและขั้นสุดท้ายฆ่าเชื้อครับใช้ของใกล้ตัวอย่างน้ำส้มสายชูหรือแอลกอฮอล์เช็ดซ้ำอีกทีเพื่อฆ่าสปอร์ที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ให้สิ้นซากเลข 70% นี้จำไว้เลยนะครับ เวลาจะใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเนี่ยต้องเลือกที่มีความเข้มข้นอย่างน้อย 70% นะครับ เพราะอะไรเนี่ยหรอ เพราะว่าแอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้นระดับนี้ มันจะมีส่วนผสมของน้ำในปริมาณที่พอเหมาะพอดี ที่จะช่วยพามันแทรกซึมเข้าไปในผนังเซลล์ของเชื้อโรค แล้วก็ทำลายจากข้างในได้ดีที่สุดครับ ถ้าเข้มข้นกว่านี้ เช่น 99% เนี่ย มันจะระเหยเร็วไปจนฆ่าเชื้อไม่ทันครับ แล้วหัวข้อถัดไปนี้ขอบอกเลยว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้แล้วก็ได้ครับ เพราะมันคือข้อผิดพลาดที่หลายคนทำกันบ่อยมากๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันอันตรายถึงชีวิตได้เลย ใช่แล้วครับ อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเตือนเอาไว้เลยว่า อย่าคิดสูตรเอง หลายคนอาจจะเคยชินคิดว่าเอาน้ำยาทำความสะอาดหลายๆอย่างมาผสมกัน มันน่าจะแรงขึ้นสะอาดขึ้น แต่ความจริงแล้วมันอันตรายมากๆเลยครับ ตารางนี้คือสรุปมาให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ คู่ผสมสูตรอันตรายที่เจอบ่อยที่สุดก็คือน้ำยาฟอกขาวหรือไฮเตอร์เนี่ยแหละครับ หลักการง่ายๆที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ ห้ามผสมน้ำยาฟอกขาวกับอะไรก็ตามที่มีฤทธิ์เป็นกรดเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำหรือแม้กระทั่งของในครัวอย่างน้ำส้มสายชู เพราะเมื่อมันผสมกันมันจะเกิดปฏิกิริยาเคมี แล้วปล่อยก๊าซพิษที่ชื่อว่าก๊าซคลอรีนออกมา และผลลัพธ์ของมันก็คืออันตรายถึงชีวิตครับก๊าซคลอรีนที่เรามองไม่เห็นเนี่ยถ้าสูดดมเข้าไปมันจะเข้าไปทำลายปอดอย่างรุนแรงทำให้หายใจไม่ออกแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยโดยเฉพาะถ้าเราทำความสะอาดในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทอย่างในห้องน้ำนี่คืออันตรายสุดๆเลยครับ เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องอันตรายกันไปแล้ว ทีนี้เรามาทบทวนข้อคิดสำคัญที่จะเป็นเหมือนแผนที่นำทาง ให้เรากู้บ้านกลับมาได้อย่างปลอดภัยกันดีกว่าครับ สรุปง่ายๆเป็น 3 กฎทองที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ กฎข้อที่ 1 ปลอดภัยไว้ก่อนเสมอครับ ก่อนจะทำอะไรเช็คเรื่องไฟ เช็คเรื่องสัตว์มีพิษก่อนทุกครั้ง กฎข้อที่ 2 ต้องทำให้แห้งสนิทจริงๆ การระบายอากาศสำคัญที่สุดครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆทำให้แห้ง เพื่อป้องกันเชื้อราในระยะยาว และกฎข้อที่ 3 ห้ามผสมน้ำยาทำความสะอาดเด็ดขาด ใช้น้ำยาแค่ทีละอย่าง อ่านฉลากให้ดีก่อนใช้เสมอครับ แค่จำ3ข้อนี้ได้ การกู้บ้านหลังน้ำท่วมก็จะปลอดภัยและราบรื่นขึ้นเยอะเลยครับ และสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราเหนื่อยยากทำความสะอาดจนบ้านกลับมาปลอดภัยน่าอยู่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ก็คือ แล้วเราจะเตรียมตัวให้ดีขึ้นสำหรับครั้งต่อไปได้อย่างไร เพื่อที่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้งความเสียหายจะได้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ